สวัสดีครับก็Vlog Notesวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับไอตัวคีย์บอร์ดนะครับที่เป็นMechanical Keyboard นะครับตัว Mechanical Keyboard คืออะไรนะครับ Mechanical Keyboard ก็คือตัวคีย์บอร์ดที่มันเป็นแมคานิกนะครับเป็นกลไกที่มันไม่ได้เหมือนกับคีย์ในปัจจุบัน Mechanical Keyboard ในเวลามันกดลงไปนะครับมันจะมีน้ำหนักนะครับแล้วก็มันจะมีเสียงนะครับดังปั๊กนะครับเวลาที่เราพิมพ์นะครับมันก็ให้ความรู้สึกนะครับเป็นเหมือนกับเครื่องพิมพ์ดีดในสมัยก่อนนะฮะทีนี้ไอตัวนะครับที่ผมได้มานะครับก็คือจะเป็นตัวของยี่ห้อนะครับ Low Free นะครับแล้วก็เป็น Product ที่ชื่อว่าเป็น B-Duck นะครับมันเป็น Special Edition นะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นสีเหลืองนะฮะเป็นสีเหลืองหมดเลยแล้วก็เป็นรูปเป็ดนะครับเขียนว่าเป็น Go นะครับ BDK นะครับก็เป็นรุ่น B-Duck นะฮะพอแกะกล่องออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นข้างในเนี่ยก็จะมีซองนะครับที่ใส่ไอตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีสกรีนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกล่องที่เป็นสายชาร์จนะครับแล้วข้างในก็จะมีตัวคู่มือนะครับเป็นแผ่นพับนะครับภาษาจีนนะเป็นแผ่นพับนะบอกเอาไว้นะก็โอเคตัวกล่องไม่มีอะไรนะทีนี้มาดูตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นไซส์นะครับไซส์เล็กนะครับแบบนี้นะไม่มีตัวแพดที่เป็นตัวเลขนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองหมดเลยนะแล้วก็เป็นergonomic keyboard นะครับมันจะมีด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวขาตั้งนะครับยกขึ้นมาให้นะฮะแล้วก็ตัวปุ่ม escape จะเป็นสีกับ space bar จะเป็นสีส้มนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะฮะแล้วก็ตัวปุ่มมันนะครับสามารถที่จะถอดเป็นชิ้นๆออกมาได้นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนตัวคีย์ได้นะแล้วก็ในตัวชุดของคีย์บอร์ดชุดนี้นะครับ B-Duck อันนี้นะครับมันก็จะมีตัวคีย์บอร์ดแถมมาให้นะครับมีตัวสายชาร์จนะครับแล้วก็มีตัวที่รองมือนะครับแล้วก็มีตัวแผ่นเมาส์นะครับแผ่นแพดนะครับขนาดใหญ่นะครับประมาณสัก1.20 ได้นะสีเหลืองนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับมันจะเป็นลายรูปเป็ดสีเทานะฮะก็สามารถวางได้2ด้านนะครับผมก็เลือกวางที่จะเป็นวางสีเหลืองนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมันก็จะมีปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับมีปุ่มด้านข้างนะก็จะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็เป็นปุ่มบลูทูธคืออันนี้สามารถใช้ไม่ใช้บลูทูธก็ได้นะครับสามารถเสียบอันนี้เข้ากับ USB นะครับแล้วก็ใช้เป็นเมาส์ธรรมดาก็ได้หรือว่าจะปรับเป็นบลูทูธก็ได้นะฮะแล้วก็มีปุ่มที่เป็นใช้ได้กับคีย์บอร์ดที่เป็น Windows นะครับเป็น Windows Layout หรือว่าเป็น Mac Layout นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถใช้ได้กับทั้ง2ระบบนะครับหรือว่าจะใช้กับ Android ก็ได้นะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัวที่เป็นบลูทูธนะครับเนื่องจากตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มีลักษณะพิเศษอันหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นในคีย์บอร์ดตัวอื่นนะครับก็คือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เนี่ยได้3 device พร้อมๆกันนะครับก็คือเป็นบลูทูธนะครับเชื่อมได้3 อันนะครับก็คืออย่างตอนนี้ก็คือผมเชื่อมตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเข้ากับตัว PC นะครับที่เรคคอร์ดตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็เอาคีย์บอร์ดตัวนี้เชื่อมกับตัว iPad ที่อยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูหน้าจอนะครับก็คือหน้าจอเนี่ยก็คือตอนนี้ตัวโปรแกรมที่เปิดบน PC นะครับบน PC เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับส่วน iPad นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมทำการมิลเลอร์มันขึ้นมานะเนี่ยนะครับผมทำการเลื่อน iPad นะฮะก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอจาก iPad นะครับทีนี้ก็มาลองดูนะครับผมก็จะเปิดแอปที่ชื่อว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กนะฮะซึ่งในตัวเนี้ยนะฮะผมมี2 อันก็คืออันนึงที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นโน้ตที่เขียนด้วย PC ก็คืออยู่อันนี้นะครับกับอีกอันนึงที่เป็นเขียนด้วย iPad นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเปิดคีย์บอร์ดจาก iPad นะครับผมลบทิ้งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น iPad นะครับตัวสีม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบน PC นะครับทีนี้เวลาผมพิมพ์นะฮะก็คือผมเอาเมาส์เลือกขึ้นมานะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นพิมพ์จาก PC นะฮะก็จะเห็นว่ามันจะมีเสียงป๊อกแป๊กเห็นไหมฮะเวลาพิมพ์นะฮะ
มันก็ได้ความรู้สึกแบบหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะสลับนะครับไปที่ตัว iPad นะครับผมก็กดปุ่มตัวฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันตัวนี้กดค้างไว้แล้วก็กดหมายเลขนะครับที่บลูทูธที่ผมแพร์ไว้นะครับเช่นผมแพร์ iPad ไว้ที่หมายเลข2นะครับสังเกตว่าตัวที่ตัว iPad เนี่ยไอตัวคีย์บอร์ดเมื่อกี้มันจะหายไปนะครับพอมันหายไปเสร็จปุ๊บนะครับผมก็สามารถพิมพ์นะครับบน iPad นะครับได้ทันทีเหมือนกันนะครับจากนั้นหรือว่าถ้าเกิดผมอยากสวิตช์กลับมาที่ PC นะครับผมแพร์ไอตัว PC ไว้ที่บลูทูธหมายเลข1นะครับผมก็นะครับทำการกดนะครับตัวฟังก์ชันนะแล้วก็เลข1นะปุ๊บไอตัวคีย์บอร์ดที่ iPad มันก็จะขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันพอเรากลับไปที่ตัวPC นะครับกลับไปที่ตัว PC เนี่ยนะเราก็พิมพ์ต่อได้นะครับจะใช้ภาษาไทยก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างตัว PC ก็คือภาษาไทยแล้วก็กดสลับนะครับภาษาก็จะเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมสวิตช์กลับไปที่ตัว iPad นะครับกดเบอร์2นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับใน iPad เนี่ยนะครับเวลาเราสวิตช์ตัวคีย์นะครับก็คือผมเซตไว้ที่เป็น Control Space Bar ครับผมกด Control Space Bar ปุ๊บนะฮะมันก็สามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับเนี่ยมันก็จะพิมพ์ภาษาไทยนะครับแต่ข้อเสียของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือว่ามันไม่มีแป้นภาษาไทยให้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีถูกการฝึกนะครับในการพิมพ์สัมผัสภาษาไทยนะครับแล้วก็รู้ว่าตำแหน่งภาษาไทยเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับอย่างนี้นะครับผมก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับหรือว่าสวิตช์กลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะสวิตช์กลับมาที่บน PC นะครับก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันสามารถเชื่อมได้3 อันนะครับก็คือเราสามารถยังเชื่อมบลูทูธตัวที่3นะครับสมมติว่าเช่นผมมีเครื่อง Mac หรือว่ามีตัวโทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับก็สามารถที่จะใช้นะครับในการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธตรงนี้นะครับ3 เครื่องพร้อมกันแล้วผมก็ใช้คีย์บอร์ดตัวเดียวแล้วก็สวิตช์ไปมานะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็คิดว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition นะครับค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับพอดีผมไปเจอที่ตัวร้าน MI Shop นะครับ Xiaomi นะครับก็คือเห็นเขาโชว์อยู่ที่ร้านนะครับเราก็เลยเข้าไปดูตอนแรกก็นึกว่าเป็นของ Xiaomi นะครับแต่ว่าก็จริงๆก็เป็นของ Low Free นะครับก็คือเป็นProduct ที่เป็น Startup นะครับอยู่ใน Indiegogo นะครับแล้วก็ทำ Hedge Fund ขึ้นมาแล้วก็ทำตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ออกมาขายซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเขามีหลาย product นะครับเขาจะมีตัวที่เป็น Four Season นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นสีนะซึ่งสีค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็จะมี product ที่เป็นตัว B-Duck นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวที่เป็น Dot นะครับตัว Dot ก็จะถูกหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าเราหาใน Indiegogo นะครับถ้าเกิดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Indiegogo นะครับindiegogo.com เนี่ยนะครับแล้วก็ลองไปเสิร์ชหาคำว่า low free นะครับ LOFRE นะครับก็จะเจอตัวหน้าอันนี้นะครับซึ่งอันนี้เขาเป็นตัวรุ่น 4 season นะครับก็คือมันจะมีหน้าตานะครับเป็นสีอย่างที่ผมบอกก็คืออันนี้จะเป็นสีเทานะครับมีสีขาวแล้วก็มีสีเขียวนะครับเห็นไหมอันนี้สีดำนะครับแล้วก็สีเขียวนะฮะจะมีทั้งหมด4 สีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว product ที่บอกนะครับก็คือจะเป็นสีขาวนะครับสีเขียวสีเทาแล้วก็สีดำนะฮะอันนี้อย่างที่ผมบอกไอ้นี้ก็คือตัวสวิตช์ด้านข้างนะครับก็คือสามารถใช้เป็น Mac Android หรือว่า Windows นะครับแล้วก็จะใช้เป็น wireless ก็คือเป็นไร้สายหรือมีสายก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ lowfree.co นะครับ lofre.co นะครับก็จะเข้าไปเป็นเว็บไซต์ของ Product ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราคลิกนะครับไปดูเขาก็จะมี Product อยู่หลายตัวนะครับสมมติว่าเราคลิกไปที่คีย์บอร์ดนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเขาจะมีตัวที่เป็นFour Season นะครับแล้วก็ Product ที่เป็นตัว Dot นะครับ Mechanical Keyboard นะ
แล้วก็ตัวที่เป็นบีดักนะครับอันนี้ก็เป็นรูปนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าตัวแผ่นรองตัวแพดเนี่ยนะครับก็จะมีสองด้านนะครับก็คือด้านที่เป็นสีเหลืองกับด้านที่เป็นรูปเป็ดสีเทานะฮะแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับเนี่ยมีไฟนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัว Product ทั้งหมดนะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างที่ผมให้ดูนะครับก็คือดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มันเป็นergonomic นะครับ palmless นะครับเนี่ยก็คือสามารถมีที่รองมือวางนะครับนะโอเคนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือมันมีไฟด้วยนะครับสมมติผมปิดไฟที่โต๊ะเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือตัวไฟที่คีย์บอร์ดนะครับก็คือปรับได้4 ระดับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดผมรีเนี่ยก็ปิดนะครับส่วนราคาเนี่ยนะครับก็คือที่ร้าน MI Shop เนี่ยนะครับขายอยู่ที่ประมาณ 2,990 นะครับก็คือเท่าที่ผมเช็คดูจากใน Shopee หรือว่าในตัว Lazada เนี่ยนะครับถือว่าในหน้าร้าน MI เนี่ยเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000นะครับบางร้านเนี่ยขึ้นไปถึง 7,000 ก็มีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างหายากพอสมควรส่วนตัวที่เป็น Four Seasons เนี่ยบ้านเรายังไม่มีขายนะครับก็คือต้องสั่งซื้อจากในเว็บไซต์ออนไลน์นะครับก็คือจาก Lazada หรือว่าก็คือจากเว็บไซต์โดยตรงนะครับซึ่งราคาก็จะตกอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าขึ้นไปนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างราคาแพงพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าที่ตัวร้าน MI Shop เนี่ยนะครับรุ่น B-Lux ตัวเนี้ยก็จะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ Mechanical Keyboard ที่อยากจะเอามาแนะนำกันนะครับใครที่ชอบตัว Mechanical Keyboard นะครับก็ลองไปนะครับลองพิมพ์ดูนะครับที่หน้าร้านดูได้นะครับเขามีตัวโชว์อยู่นะครับแล้วก็ลองพิมพ์เล่นดูนะครับว่าชอบไหมนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่จะพิมพ์คีย์บอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับรีวิววันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคราวต่อไปครับสวัสดีครับ